วัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับศูนย์การเรียนรู้และปฏิบัติการระบบอัตโนมัตินะครับแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับสนับสนุนโดยบริษัท Mitsubishi Electric Factory Automation นะครับที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ให้การเรียนรู้ครั้งนี้นะครับเริ่มต้นนะครับการที่เราจะเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมควบคุมด้วย PLC นะครับของ Mitsubishi เนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นอย่างไร สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเขียนโปรแกรมนะครับควบคุมมาก่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจเป็นเรื่องที่ปวดหัวพอสมควรที่เราจะเริ่มต้นเข้ามาในส่วนตรงนี้ได้นะครับว่าเริ่มยังไงดีคำถามมีตัวใหญ่ๆเลยเราจะเริ่มต้นอย่างไรดีเราจะมาเรียนรู้กันสเต็ป by สเต็ปนะครับเข้าใจง่ายใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเริ่มต้นปฐมฤกษ์นะครับ มีหัวข้อนะครับที่จะพาคุณเก่ง PLC ได้ต้องเข้าใจพื้นฐาน7หัวข้อนี้เรามาดูกันก่อนครับหัวข้อแรกนะครับปัญหาที่มือใหม่ต้องเจอปัญหาที่มือใหม่ต้องเจอนี่ก็คือว่ามีอะไรบ้างครับที่ต้องเจอครับหลายคนตอบผมได้ไหมอ่ะปรบมือก่อนนะครับส่วนใหญ่นะครับเมื่อเริ่มเข้าสู่วงการเขียนโปรแกรม PLC เนี่ยหลายๆคนก็จะเลือกว่าพูดว่า ผมจะเลือกใช้ PLC ยี่ห้อใด เมื่อมีคำถามปุ๊บข้อที่1มีคำถามมาแล้วข้อที่2ก็ตามมาอีกครับว่าเมื่อผมใช้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้วผมก็จะใช้ PLC โปรแกรมอะไรที่จะมาเขียน PLC ก็ไม่เข้าใจอีกเช่นเดิมยังหาคำตอบไม่ได้ก็ต้องไปถามผู้รู้นะครับผู้รู้ก็บางคนเขาก็ไม่อยากคุยกับเรานะอันนี้พูดตามจริงนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเราจะเข้าไปนี่ก็ลำบากเหลือเกินนะครับอ่ะมาถึงจุดนี้นะครับผมเองนะคะก็จะนำความรู้ที่ได้มานะครับมาถ่ายทอดให้สู่กับผู้ที่สนใจ ปัญหามือใหม่ที่ต้องเจอแน่ๆอย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นะครับว่าเรื่องของแบรนด์ไม่ต้องคิดมากเลยครับนะในเมื่อเราจะเขียน PLC แล้วถ้าคุณเขียน PLC Mitsubishi ได้เข้าใจแบรนด์ Mitsubishi ได้แบรนด์อื่นเขียนได้แน่นอนนะครับอ่ะถ้าชอบใจปรบมือโอเคขอบคุณครับนะครับต่อมาครับแนวคิดครับเราต้องให้แนวคิดนะครับสำคัญก่อนเริ่ม แนวคิดของเราต้องคิดก่อนว่าเราจะเรียนรู้ PLC เอาไปทำอะไรเอาไปควบคุมอะไรนะครับตอบคำถามตัวเองได้ไหมถ้าตอบได้ก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ก็หากันต่อไปนะครับแต่แต่ที่แน่ๆนะครับผมว่าทุกคนน่ะตอบได้อยู่แล้วแหละในเมื่อมาเรียนก็ต้องเอาไปควบคุมอย่างเช่นผมต้องควรเอาไปควบคุมปั๊มน้ำเอาไปควบคุมคอนเวอร์เ r หรือสายพานลำเลียงต่างๆใช่ไหมครับถ้าใช่ตบมือ อาขอบคุณครับนะครับต่อไปครับข้อสำคัญอันที่3นะครับที่ต้องรู้นะครับว่า PLC นะถ้ามองถึงนะครับ PLC มันก็เป็นอะไรครับเป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีมือไม่มีแขนมีแต่หัวสมองอยู่ข้างในนะครับมันอยู่ตรงไหนครับดูตรงนี้แล้วกันเนาะนี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ PLC มันอยู่ข้างในเนี่ยสมองอยู่ข้างในนะครับแล้วมือเท้ามันอยู่ตรงไหนอะ นี่ครับเราต้องหาอะไรมาต่อให้มันตรงนี้ครับนะครับต่อเข้าไปนะครับแล้วจะให้ไปทำงานล่ะเราก็เอาต่อจากตรงนี้ครับออกมานะครับเรามาดูว่าเอะมันมีอะไรบ้างที่ต้องรู้จักครับดูสิ่งแรกก่อนนั่นคืออุปกรณ์ Input ตัวนี้ครับอุปกรณ์ Input ตัวนี้ที่เรารู้จักมันมีอะไรบ้างครับที่เรารู้จักตัวนี้ครับนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า Push Button Switch หรือปุ่มกดนั่นเองนะครับไอ้ปุ่มกดเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับว่านี่ครับ
เป็น NO หรือ NC นะครับเราต้องเข้าใจมันต่อจากนั้นเมื่อเรารู้เข้าใจเสร็จแล้วนะครับเราต้องไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะครับนั่นคือโปรแกรมนะครับ Ladder หรือโปรแกรมภาษาอื่นๆภาษาที่เราใช้ในการเรียนครั้งนี้นะครับเราจะใช้ Ladder ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะอาจจะมี Structure Text แล้วก็ Function Block มาอีกเยอะแยะตามหลังมานะครับแต่พื้นฐานเราต้องอ่าน Ladder ให้เป็นก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับในเมื่อเราเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับLadder แล้วนะครับเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งของ Timer คำสั่งของ Counter ไปร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการเขียน PLC เราจะไม่มีตัว Timer จริงๆเหมือนกับตู้คอนโทรลทั่วๆไปนะครับเราจะใช้เป็นคำสั่งนะครับ Counter ก็ใช้เป็นคำสั่ง เมื่อเรารู้แล้วนะครับสิ่งที่ควรรู้ต่อไปก็คือว่าเอาสวิตช์มาต่อกับ PLC อย่างไรนะครับเอ่อแล้วพอเวลาต่อเสร็จแล้วเขียนโปรแกรมอย่างไรในการต่อตรงนี้เราต้องดูคำว่าซิงค์ครับนะครับคำว่าซิงค์คำว่าซอร์แต่ในที่นี้จะไม่พูดถึงนะครับก็รอคลิปต่อไปจะพูดให้ฟังเมื่อเรารู้แล้วขั้นตอนที่5เนี้ยเราทราบแล้วว่า Input ต่อตรงไหนนะครับ ต่อใช้งานอย่างไร เราก็ต้องไปรู้อุปกรณ์พื้นฐานที่ต่อทางด้าน Output อีกครับนะครับ Output ก็มีอะไรบ้างครับที่เรารู้จักกันก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคอยนะครับนี่ก็คือหลอดไฟเป็นรีเลย์เป็นมอเตอร์นะครับวัตถุประสงค์ก็คือว่าเราจะเอาอุปกรณ์ PLC ตัวเนี้ยครับไปควบคุมอะไรไปควบคุมอุปกรณ์ทางด้าน Output เรานั่นคือพวกมอเตอร์ต่างๆถามว่าเอ้าเล็บผมตัวแค่เนี้ยนะผมจะเอาไปควบคุมมอเตอร์ได้อย่างไรมันควบคุมไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเล็กมากนะครับกระแสในตัว PLC เนี่ยมันน้อยมันไม่สามารถควบคุมมอเตอร์ได้จริงไหมครับถ้าจริงปรบมือ เรามาถึงตอนที่หัวข้อสำคัญอันที่6แล้วนะครับจากนั้นไปเราก็สรุปนะครับอาจารย์ที่ขั้นตอนที่7นะครับว่าเราพร้อมไปใช้งานหรือยังทั้งหมดที่พูดมานะครับทีนี้เรามาดูว่าการเริ่มให้ถูกทางนะครับแล้ว PLC มันไม่ยากเลยนะครับไม่ยากนะครับติดตามผมต่อไปนะครับแล้วผมจะพูดให้ฟังนะเรามาดูครับการเริ่มต้นเนี่ย สำหรับผู้เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะเราต้องทำไงบ้างครับเราต้องทำเข้าใจอุปกรณ์ตัวนี้ครับนี่ Input ครับนี่เป็นปุ่มกดเป็นเซนเซอร์อุปกรณ์ของมอเตอร์นะครับเป็น Output นะครับเป็นหลอดไฟคำสั่งพวกทัมเมอร์เป็นเคาน์เตอร์เราต้องเข้าใจครับนะครับอันนี้เน้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์ PLC มันรับอะไรบ้างครับนี่ครับมันคิดอะไรทำอะไรและมันสั่งอะไรนะครับเราต้องตั้งคำถามนี้ให้ได้ในการเขียนโปรแกรมนะครับจำคำผมไว้นิดนึงเนาะเรียนได้เข้าใจได้และทำได้จริงพวกเราเก่งทุกคนอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับต่อไปโอเคปัญหาข้อแรกที่เราต้องเจอมือใหม่นะครับเราเจออะไรบ้างครับ เมื่อกี้เกรินไปแล้วเนาะทุกคนนะครับปัญหามือใหม่มีทุกคนเลยหัวเราะสักหน่อยหนึ่งนะครับจริงไหมเอ่ยมันเป็นทุกคนครับมันเป็นทุกคนเมื่อจับเริ่มต้นไม่ว่าจับอะไรก็ตามปัญหานี้เกิดขึ้นแน่ๆหนึ่งคือผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนจริงไหมเอ่ยเนี่ยครับผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเนาะหลายคนครับจับ PLC มาปุ๊บหรือจับโปรแกรมมาปุ๊บผมจะเขียนยังไงมีคำถามตัวใหญ่ๆเลยถูกต้องไหมครับถ้าถูกต้องปรบมืออ่านะครับจากนั้นเรามาดูอีกว่าถ้าเราจะใช้โปรแกรมนะเราจะเลือกใช้ PLC FX5U แล้วมันใช้กับโปรแกรมอะไรทีเนี้ยบอกเลยนะครับว่า PLC Mitsubishi นะครับถ้าใช้ FX5U นะครับต้องใช้ GXWorks 3เท่านั้นนะครับเพราะเขากำหนดไว้ว่า GXWorks 3หรือนะครับเอ่อ Meltec i
Mailsec นะครับชื่อโปรแกรมมันคือ Mailsec GX Work 3ส่วนทางด้านทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับก็จะใช้กับPLC IGF หรือ IQR พูดแล้วก็งงเนาะเอางี้ด้วยกันนะครับเลือก GX Work 3ใช้กับ Rebecca U นะครับแล้วภาษาที่เขียนมันเขียนภาษาอะไรได้บ้างครับโอ้เยอะนะครับเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้อีกนะครับแต่ตอนนี้ให้เรารู้ว่าเราจะมาเรียนรู้การเขียนคือ ladder นะครับไม่ต้องกลัวนะครับค่อยๆเขียนค่อยๆไปทำไปนะครับเมื่อเราเขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวที่อยู่ในโปรแกรมมันจะมีตัว x ตัว y ตัว m ตัว c ตัว d มันคืออะไร อันนี้หมายความว่าของบริษัท Mitsubishi นะครับ จะต้องรู้จักคำว่า x นะครับ จะต้องรู้จักคำว่า y จะต้องรู้จักคำว่า m นะครับ แล้วก็ t c d มันคืออะไรนะครับ จากนั้นเสร็จนะครับคิดว่าต้องมี PLC ก่อนจึงจะเริ่มต้นได้ใช่ไหมคำตอบที่เป็นคำตอบที่ผิดครับไม่จำเป็นต้องมี PLC นะครับเราสามารถเรียนรู้ได้โดยใช้แค่โปรแกรมอย่างเดียวนะครับถ้าอยากรู้นะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ ไม่เป็นไรครับทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ได้เหมือนกันทุกคนนะครับผมก็เหมือนกันเริ่มต้นจากการเขียน PLC ครั้งแรกนะครับไม่รู้เรื่องเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจอีกอันหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่อง x เรื่อง y เรื่อง m เรื่อง c นี่คือเรื่องของเลขฐานนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเลขฐานการเข้าใจเลขฐานนะครับต้องเข้าใจมองปุ๊บตอบได้ทันทีนะครับ จากที่ผมประสบมานะครับถ้าผมไม่เข้าใจเลขฐานผมก็ใช้แค่หน้า contact NONC เท่านั้นแต่เมื่อผมเข้าใจเลขฐานผมสามารถใช้คำสั่ง on off นะครับอย่างง่ายดายโดยใช้เลขฐานเพราะฉะนั้น PLC นะครับมันเข้าใจเลขฐาน2นะครับมันทำงานด้วยเลขฐาน2เหมือนกับคอมพิวเตอร์อื่นๆนะครับทางด้านดิจิตอลทั่วๆไปนะ ส่วนเลขฐาน16ฐาน8ฐาน10นั้นมันเป็นภาษาที่คนเราเข้าใจได้ง่ายแล้วสั่งให้ PLC ทำงานหรือไม่ก็สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานเพราะฉะนั้นเราไม่เป็นไรครับเราทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์นะครับได้เหมือนกันทุกคนนะครับกดติดตามไว้ครับถ้าชอบใจปรบมือ มาดูแนวทางที่2ครับแนวคิดอันที่2ก่อนเริ่มเขียน PLC นะครับการเขียน PLC ไม่ได้เริ่มจากคำสั่งเยอะๆนะครับแต่เริ่มจากการเข้าใจก่อนว่าทำอะไรนะเรามาดูก่อนการที่เราจะให้เครื่องจักรทำอะไรนะครับเริ่มต้นเลยนะครับที่เราจะเขียน PLC นั้นเราต้องรู้จักก่อนว่าเราจะให้เครื่องจักรทำอะไรมีลำดับขั้นการทำงานแบบไหน ต่อไปครับแนวคิดอันที่2ครับข้อ2นะครับใครเป็นคนสั่งล่ะเราจะกดมันหรือว่าให้มันทำงานอัตโนมัติจากนั้นนะครับถ้าเกิดมีการตรวจนับเราจะให้ใครนับให้คนนับหรืออะไรนับนะจากนั้นเสร็จก็ให้ PLC สั่งตัวอุปกรณ์ตัวไหนทำงานนะครับนี่คือแนวคิดนะครับที่เราจะเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมนะครับ เน้นนะครับการเขียนโปรแกรม PLC ไม่ได้เริ่มจากคำสั่งเยอะๆแต่เริ่มจากการเข้าใจกระบวนการแล้วจะทำให้ PLC ทำงานอย่างถูกต้องตามที่เราต้องการเมื่อคิดสี่เรื่องนี้แล้วนะครับการเขียนโปรแกรมก็จะง่ายมากๆเลยครับอ่ะต่อไปครับผมพูดจริงไหมครับถ้าพูดจริงนะครับถูกต้องขอกำลังใจตบมือหน่อย โอเค ต่อไปครับ อันที่3ครับความสำคัญอันที่3อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ Input ครับนี่ครับ Input และก็อุปกรณ์ทางด้าน Output ทั้งหมดเนี้ยมันคืออะไรล่ะทีเนี้ย Input Output มันคืออะไรเรามาดูก่อนครับ Input นะครับที่เรามองเห็นรูปนี้คือ Input เข้าใจไหมครับว่านี่คืออะไรปุ่มกดนี่คือเซนเซอร์นี่คือ Limit Switch นี่คือ Emergency Stop
ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เห็นตรงนี้เนาะมันคืออะไรครับส่วนใหญ่แล้วเป็นหน้าคอนแทคเสียส่วนใหญ่ถูกต้องไหมครับเป็นหน้าคอนแทคนะครับเป็นหน้าคอนแทคนะจากนั้นครับเรามาดูอะไรเอ่ยเรามาดูที่ตัว PLC ครับนี่ครับ PLC นะครับเมื่อเรารู้ PLC นะครับว่าเลือกใช้รุ่นไหนแล้วนะครับ จากนั้นเสร็จเราก็มาเขียนโปรแกรมลงไปนะครับโปรแกรมก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้สักเล็กน้อยนะครับนี่ครับเป็นรูปแรดเดอร์อะไรว่าไปนะครับจากนั้นครับเราก็มารู้อุปกรณ์ทางด้าน Output ครับนี่ครับอุปกรณ์ Output นะครับส่วนใหญ่แล้วสังเกตนะครับมันจะเป็นคอยนี่ครับหลอดไฟนะครับก็เป็นคอยตัวนี้ก็เป็นรีเลย์ก็เป็นคอยนะอันนี้ก็ทำงานก็เป็นคอย มอเตอร์ก็เป็นคอยอันนี้โซลินอยด์วาล์วก็เป็นคอยเข้าใจครับว่าคอยนะครับคอยก็คือขดลวดนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูว่าในเมื่อเราอะไรครับเราใช้ Input ต่อเข้ามาแบบนี้แล้วก็สั่งให้ PLC นะครับ PLC จะกำหนดเงื่อนไขสั่งให้ Output ทำงานนี่คือคอนเซปต์ของการทำงานของ PLC เมื่อ Input สั่งการให้ PLC ทำงานก็จะสั่งให้ Output ทำงานนะครับเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมา3 หัวข้อแล้วนะครับพอจะเข้าใจเนาะมองเห็นภาพอยู่นะครับโอเคปรบมือหน่อยอ่านะครับต่อไปครับต่อไปข้อความสำคัญอันที่สี่ครับความสำคัญอันที่สี่ของโปรแกรมนะครับโปรแกรมคืออะไรครับโปรแกรมคือเงื่อนไขที่เราเขียนให้ PLC ตัดสินใจแทนคนนั่นเองนะครับเรามาดูก่อนว่าถ้าเรากดปุ่ม Start นะครับเราจะให้มอเตอร์ทำงานจริงไหมนี่คือเงื่อนไขนะครับเรากดปุ่มสีแดงหรือปุ่ม Stop เนี่ยมอเตอร์มันต้องหยุดนะครับ ขณะที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับดูสายพานตัวนี้เนาะตัวนี้คือสายพานลำเลียงนะครับกล่องอยู่ด้านบนเมื่อมีกล่องมาปุ๊บให้มันหยุดสายพานมันหยุดนะครับหรือให้มันเดินต่อก็สุดแล้วแต่เงื่อนไขนะครับไทม์เมอร์ครบเวลาทำงานแล้วให้หลอดไฟติดหรือหลอดไฟดับนะครับตัวนี้คือไทม์เมอร์นะครับหรือตัวตั้งเวลานั่นเองเคาน์เตอร์นับครบแล้วให้เครื่องหยุดนะครับอันนี้ก็คือนับนะครับสมมุติผมตั้งไว้ที่60นะครับนั่นคือ60แล้วให้หลอดไฟนี้สว่างประมาณนี้ครับเราจะสังเกตเห็นว่า PC PLC นะครับมันจะรับสัญญาณแล้วก็คิดเงื่อนไขแล้วก็สั่งการให้เอาพุตทำงานนะครับนี่คือแนวคิดนะครับต่อไปครับต่อไปประเด็นที่5ครับประเด็นที่5นะครับนี่ครับ เรื่องที่ประเด็นที่คือเรื่องที่ควรเริ่มก่อนคืออย่างที่ความเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ Input เราต้องเข้าใจว่าเป็นอุปกรณ์อุใดบ้างนะครับทำความเข้าใจนะครับนี่คือ Input นะนี่คือ Output นะครับนี่ก็คือ Input เหมือนกันเมื่อเราสมมุติว่าเราต่อวงจรเข้าไปสั่งให้ PLC เมื่อกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ PLC ก็จะทำงานก็ Output ก็จะติดใช่ไหมเนี่ยครับ เรากดชึ่งนะครับตัวนี้ก็จะทำงานแล้วถ้ากดตัวนี้ครับมอเตอร์ก็ทำงานตลอดเวลาแล้วกดตัวนี้มอเตอร์ก็จะหยุดนะครับแล้วต้องไปเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแรดเดอร์ของไทม์เมอร์ครับนะแล้วก็ของเคาน์เตอร์ต่อยอดไปการควบคุมมอเตอร์นะครับการควบคุมตรงตัวต่างๆนะฮะถ้าเกิดเราเอาไปใช้ควบคุมสายพันธุ์ลำเลียงก็จะมีพวกเซ็นเซอร์พวกอุปกรณ์พวกนี้ต่างๆ อุปกรณ์พวกนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะวันนี้มารับแนวทางในการที่จะเริ่มต้นการเขียน PLC นะครับถ้าเข้าใจ5เรื่องนี้แล้วการเขียน PLC ของ Mitsubishi หรือของค่ายอื่นๆก็จะง่ายครับไม่ใช่ง่ายนิดเดียวนะครับง่ายมากโอเคต่อครับชอบไปปรบมือ ต่อไปครับมาถึงความสำคัญข้อที่6ครับเราต้องรู้จักอุปกรณ์พื้นฐานอุปกรณ์พื้นฐานในที่ว่านี้ครับใน Mitsubishi นะครับสัญญาณ Input เขาจะใช้สัญลักษณ์ตัว X นะครับสัญลักษณ์ตัว X ก็คือใช้อุปกรณ์ที่รับสัญญาณส่วนนะครับสัญญาณ Output จะใช้ตัว Y
นะครับตัว Y ในที่นี้สังเกตดู Mitsubishi สังเกตนะครับก็จะสั่งให้อุปกรณ์ภายนอกทำงานในที่นี้สมมุติว่าเป็นหลอดไฟแล้วกันนะครับต่อมาครับอีกตัวหนึ่งก็คือสัญลักษณ์ตัว M ครับมันคือ internal relay หรือเรียกว่า relay ภายในที่อยู่ในตัว PLC หรือหลายๆคนเขาก็เรียกว่า memory นะครับทีนี้ลักษณะของตรงเนี้ยครับสังเกตนะครับมันจะเป็นตัว M แล้วมีหมายเลขกำกับจากนี้นะครับเราจะได้ทำความเข้าใจซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจในตอนต่อไปนะครับ พวกนี้มันจะทำงานระดับบิตหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ทำงานระดับบิตอันนี้ระดับบิตอันนี้ก็คือระดับบิตนะครับพูดมาแล้วจันครับอะไรระดับบิตอ่ะบิต BIT นะครับมันจะต้องไปเข้าใจเรื่องของเลขฐานครับนะโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับติดตามตอนต่อไปถ้าอยากรู้อยากเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องบิตเรื่องเวิร์ดต่างๆนะครับเป็นคือเรื่องเลขฐานนั่นเองนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าชอบเอ่อคลิปต่อๆไปกดกระดิ่งไว้ปรบมือ ต่อไปครับอีกคำสั่งหนึ่งคือ Timer ครับ Timer ของ Mitsubishi นะครับแต่ละรุ่นแต่ละเวอร์ชั่นก็ไม่เหมือนกันนะครับหมายถึงตัว PLC นะครับบางรุ่นเขากำหนดว่าหมายเลขนี้ถึงนี้ใช้เป็น Timer ความเร็วขนาดนี้ถึงเลขนั้นใช้ Timer ขนาดนั้นแต่สำหรับ Mitsubishi เองรุ่น FX5U ไม่ยากเลยครับดูที่คำสั่งอย่างเดียวนะครับ มีรูปแบบกัน3คำสั่งมี Timer ธรรมดา มี Timer ความเร็วปานกลางความเร็วสูงนะครับรูปดูแบบความสั่งดูแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมันใช้ยังไงใช้กำหนดจับเวลาในตามที่เรากำหนดไว้หรือพูดง่ายๆก็คือตั้งเวลานั่นเองตั้งเวลาให้ตัดตั้งเวลาให้ต่อได้ครับแต่หน่วย Timer นะครับของ Mitsubishi จะเป็นหน่วยเป็นวินาทีนะครับ อีกตัวหนึ่งครับคือเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คือตัวนับครับตัวนับนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขเนาะยกตัวอย่างเช่นเราเอาไปนับคนเดินบนถนนวิทรถยิ่งรถวิ่งบนถนนคนเดินเข้าห้องสมุดนักเรียนเดินเข้าห้องอะไรประมาณเนี้ยครับหรือนับสิ่งของต่างๆก็ได้เช่นกันนะครับมีรูปแบบเคาน์เตอร์นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องเคาน์เตอร์กันอีกทีหนึ่ง ส่วนต่อมาครับ Data Register หรือตัว D นะครับ Data Register ตัวนี้พูดง่ายๆเนาะ Data ก็คือข้อมูล Register Data คือข้อมูล Register ก็คืออะไรดีอะ ข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้งงไหมถ้าพูดแบบนี้เอาง่ายๆเลยเนาะ Data มันคือห้องเก็บข้อมูลห้องหนึ่งครับแต่มันเก็บในเรื่องของตัวเลขในเลขในนี้ก็คือว่าเป็นเลขฐาน2นั่นเองครับที่เราจะเรียนกันต่อไปนะครับที่พูดมาทั้งหมดคือความสำคัญได้ถึงบทความสำคัญคือของทั้งหมด6ข้อแล้วนะครับต่อไปข้อที่7จะเป็นสรุปครับสรุปง่ายๆเลยนะครับ การเขียน PLC ไม่ใช่เรื่องของคนเก่งคอมเท่านั้นนะครับแต่เป็นเรื่องของคนที่เข้าใจลำดับการทำงานของเครื่องจักรเราจะทำยังไงครับเราจะสั่งอะไรให้มันทำงานนะครับเราต้องเข้าใจลำดับการทำงานของเครื่องจักรด้วยนะครับเรามาดูว่าโปรแกรมนะครับทุกคนเขียนในวันนี้นะครับความก้าวหน้าของคุณนะครับอยู่ในอนาคตของคุณเองนะครับ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆนะครับวันนี้แล้วคุณจะทำได้มากกว่าที่คุณคิดอย่าเริ่มการกระทำจำคำสั่งแต่เริ่มจากความเข้าใจในการทำงาน PLC นะครับต้องการอะไรคิดอะไรและสั่งอะไรย้ำอีกเที่ยวนะครับอย่าเริ่มจากการจำคำสั่งแต่เริ่มจากการทำความเข้าใจ PLC ต้องการรับอะไรคิดให้ทำอะไรและสั่งทำอะไร เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับการเขียนโปรแกรมควบคุมด้วย PLC Mitsubishi หรือยี่ห้ออื่นๆก็จะกลายเป็นเรื่องที่เรียนได้เข้าใจได้และทำได้จริงๆครับไม่ยากเย็นเลยใช่ไหมถ้าใช่ปรบมือต่อไปครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นการขอบคุณจากบริษัท Mitsubishi Electric Factory Automation นะครับที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในการเอ่อ
เรียนรู้นะครับครั้งต่อๆไปณครั้งนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางนะครับของ PLC Studio ในช่องยูทูบนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้ทุกช่องทางนะครับเรียนรู้ PLC ไปด้วยกันพัฒนาอาชีพสู่อนาคตขอบคุณครับสวัสดีครับ